พุทราอายุ5 เดือนครับพุทรา3 รสนะครับออกดอกค่อนข้างจะเยอะนี่ฝนตกนะลมค่อนข้างจะแรงออกดอกเยอะมากลุ้นในการติดผลอีกทีนะประมาณอีกเดือนหนึ่งน่าจะรู้ผลนะต้นเล็กๆแต่ดอกไม่เกินตัวนะครับเยอะมากฝนตกแรงลมแรงนะลมแรงเลยต้นเลยเซเลยดูอีกต้นหนึ่งนะนี่ดอกเยอะมากพุทรา3 รส6 เดือนก็ออกดอกแล้วดอกเยอะครับดอกเยอะมากเดี๋ยวจะติดลูกมากแค่ไหนอีกเดือนหนึ่งนะหรือเดือนหนึ่งนะเดี๋ยวมาติดตามผลกันต้นก็ไม่ได้สูงมากมายดอกเยอะมากพุทราปลูก7-8 เดือนก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะมีแตงโมด้วยแตงโมลูกกระเจี๊ยบเดี๋ยวไปดูต้นอื่นฝนตกลมแรงครับต้นไม้เอ็นหมดแล้วเนี่ยอันนี้อีกต้นนึงดอกเยอะนี่โค่นเลยครับโค่นเลยโอ้โค่นเลยต้นโค่นเลยครับต้นเอียงกับเทเล่เลยเจอพายุลมต้นนี้เจอพายุลมฝนเรียบร้อยเลยได้ออกดอกเยอะ
นะดูต้นนี้นะต้นนี้ก็เอียงเลยครับโอ้ดอกก็เยอะนะเริ่มติดลูกแล้วต้นนี้ก็ออกดอกเยอะดูอีกต้นฮะดูอีกต้นโอ้มีหลายต้นเสียหายหลายต้นเลยต้นนี้ก็เอียงกระเทเล่เลยนะหนักดอกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่คือฝนพายุวันนี้โอ้พระเจ้าจอร์จไม้ไม่ค่อยจะยอดเลยหงายท้องเลยหักเลยกิ่งหักเลยมัดติดแป๊บหนึ่งโอ้โดนพายุฝนครับวันนี้อาการหนักหลายต้นเลยดอกเยอะฝนยังตกพรำๆนะตอนนี้เป็นพายุเข้าหลังจากแล้งมานานมีหลายต้นต้นนี้ก็เอียงเดี๋ยวมัดไว้ก่อน